สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับซุปเปอร์ตั้มชาแนลนะครับผมวันนี้ก็จะพามาตรวจเช็คนะครับก่อนออกทำงานเนาะรถไถนะครับเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพาชมเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ MU 5702นะครับผมก่อนอื่นผมก็จะตรวจเช็คหน้าเป็นหลังนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเป่ากรองนะฮะวันนี้เราต้องเป่ากรองเนาะนี่ที่เปิดกรอง MU ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะดึงขึ้นนะฮะดึงขึ้นมันก็จะเปิดอย่างนี้นะฮะเปิดกรองนะครับนี่นะครับแล้วก็ตรวจเช็คแบบตรวจเช็คน้ำนะครับตรวจเช็คกรองนะครับเดี๋ยวต้องเป่ากรองเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนเนาะจระบีก็ต้องตรวจเช็คนะครับจุดแรกนะครับบวกหานหน้าเนาะเผาหน้าเนาะแล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ยตรงนี้นะครับดูด้านนู้นนะครับเราก็ต้องอัดจระบีนะครับผมตรวจเช็คพวกใดพวกสายพานนะครับอย่าให้มันหย่อนให้มันตึงเกินไปนะครับให้มันอยู่ที่เหมาะสมนะครับผมสภาพยางล้อน็อตทุกตัวนะเดี๋ยวเช็คดูครับเผื่อเราทำงานมาแล้วลืมตรวจเช็คนะครับเผื่อยางมันโดนต่อไม้โดนอะไรมานะครับเราต้องตรวจเช็คดีๆนะฮะรุ่นนี้ก็มีเทอร์โบเนาะมีเทอร์โบด้วยนะครับตัวนี้คัดรอบดีครับมันโอเคไหมครับผมเช็คดีเนาะนี่ก็ภาพรวมก็จะใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูรวมๆแล้วกันครับนี่เท่ไหมครับ ข้างหน้าล้อหน้าก็จะเท่า M70 เลยนะครับเท่า M70 แล้วนะครับแต่ล้อหลังก็จะเล็กกว่า M70 นิดนึงฮะน่าจะเท่า M60 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับล้อหลังเนาะแต่มันก็จะโดยรวมจะใหญ่กว่า M60 เนาะ MU57 ผมก็แปลกใจครับทำมาสเปคแรงม้าน้อยกว่าแต่ราคาก็แพงกว่าออปชั่นก็เยอะกว่านะฮะ M60 เนาะจ้าบมาก มาดูกันนะครับช่วงหลังก็เป็นอัตราบีฮะนี่เพามันก็จะอยู่อย่างนี้เพาใหญ่นะฮะที่อัตราบีด้วยนะครับใหญ่ไหมครับผมว่าเลยใหญ่ช่วงหลังเท่า M85 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า M60 ตัวเล็กนะครับจะเป็นคานเล็กๆเท่าแขนเลยนะฮะแต่ตัวนี้ใหญ่นะครับมันจะเป็นอัตราบีได้ด้วยเนาะเราดูโซ่ข้างก็ประมาณนี้นะฮะโซ่ข้างต้องตรวจเช็คกันนะครับอย่าให้มันหย่อนยานครับนี่ฮะอันนี้มันหย่อนนะฮะผมต้องตึงออกนะครับก่อนออกทำงานเนาะเพราะมันก็สามารถคลายออกได้นะครับผมพวกสลักอันนี้ดูดีๆนะฮะถ้ามันมีเสียงเราก็ใช้น้ำมันเนาะน้ำมันหยอดนะฮะไม่แนะนำให้เป็นจระบีเนาะถ้าเป็นจระบีเราไม่รู้เหมือนกันฮะ ถ้าน้ำมันก็จะเก็บเสียงได้เนาะพวกคันโยกต่างๆนะฮะมีที่อัดจระบีก็อัดจระบีนะครับถ้าพวกนี้มันมีที่อัดจระบีแนะนำเป็นน้ำมันเครื่องนะฮะหยอดด้วยดูนะสลักมันหายหรือเปล่านะครับโซ่ข้างมันชำรุดไหมต้องตรวจดูดีๆนะครับผมก็ช่วงหลังมันจะไม่มีชุดอุปกรณ์ไฮดรอลิกเนาะ 5M60 มันจะมีนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ให้มานะครับผมเต็มตัวนี้ใหญ่มากครับที่ลากนะฮะตัวลากใหญ่นะครับผมก็จะให้ตัวนี้มาด้วยกล่องอะไหล่นะเล็กๆนี่นิดเดียวนะฮะเบาะตัวนี้ก็โอเคนะนิ่มนะปรับได้นะครับผมว่า50 กิโล85 กิโลขึ้นไป120 กิโลนะฮะปรับลงมานะครับผมก็มันมีโครงนิรภัยให้ด้วยนะครับนี่เนี่ยมันเสริมโครงนิรภัยเนาะอันนี้ไม่ใช่โครงนิรภัยครับอันที่เวลาผมขับแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องดูผมใจเป็นอย่างนี้นะครับมันก็เลยสั่นๆนะครับทุนไม่หนานะฮะ เผื่อมีสปอนเซอร์ใจดีนะฮะส่งมาได้นะครับก็จะเป็นโครงคล้ายๆถ้าไม่มีโครงนิรภัยก็คล้ายๆพวกตระกูล MU ทั่วไปนะครับ MU85 MU60 เนี่ยมันจะออกอย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้มันแถมโครงนิรภัยมาให้ด้วยนะ
เวลารถเกิดเหตุอุบิเหตุมานะครับมันก็ช่วยได้นะครับหางก็จะเป็นมากับรถก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับฐานพวนเนาะ DH2460 246นะฮะ HW นะครับเป็น6ใบนะเป็นแกนกลางก็จะเป็นตัวเก่าอยู่นะครับบางคนก็ถามผมมาว่าตั้งหางยังไงรุ่นนี้นะฮะก็ไม่ยากนะครับนี่ครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับถ้าชอบไหนก็ต้องลองดูนะฮะแต่ผมว่าก็โดยทั่วไปก็ตั้งแบบใกล้เคียงกันนะแบบเดียวกันแต่รถตัวนี้มันจะค่อนข้างสูงโปร่งเนาะเราก็ต้องปรับแขนกลางลงนิดนึงหย่อนแขนข้างขวาลงนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวคัดท้ายก็อยู่ผมก็จะเน้นออกเกือบสุดนะครับตัวนี้คัดท้ายเนาะผมก็จะดูนะครับวิ่งไปนะครับให้มันคัดท้ายดูคลองสุดท้ายให้มันสะอาดเนาะให้เป็นร่องถ้ามันขัดเป๊ะๆอย่างเงี้ยเราก็ปรับคัดท้ายนะครับผมให้มันไปตามรถมันจะไม่ได้ฝืนรถนะครับดูข้างๆมันก็จะโผล่มานิดนึงนะฮะฐานรุ่นนี้มันจะโผล่มาเนาะก็นี่นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะฮะฐานใบตัวนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางเกือบกึ่งกลางล้อนะแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคนะครับก็จะปรับเอาข้างหน้าสูงกว่าข้างหลังนิดนึงประมาณเกือบ1 ฝ่ามือนะฮะเวลารถลงร่องไปแล้วมันจะแข็งใบแรกมันจะไม่ได้เข้าเยอะเกินไปนะครับผมจะอันนี้ลูกสาวเลยครับอย่าเล่นนะนี่นะฮะมาดูตัวเช็คกันต่อเลยครับตึงนะฮะแบบนี้ผมก็จะหย่อนลงประมาณนี้ครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันครับหูกลางผมก็จะใส่ไปกลางๆนะครับแล้วแต่ใครจะชอบบนชอบล่างชอบกลางนะฮะผมเอากึ่งกลางนะครับปรับแขนเท่านี้นะครับไปไถมามันค่อนข้างสูงแล้วมันต้องหย่อนแขนกลางหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มีดาร์ฟช่วยนะครับสังเกตทั่วไปเขาก็ไม่ออกเยอะขนาดนี้แต่รุ่นนี้ผมรู้สึกออกประมาณนี้มันรู้สึกไถดีนะฮะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็นี่ฮะมีดาร์ฟคอนโทรลด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นเพา PTO นะฮะแล้วก็นี่ครับทั่วไปนะครับทั่วไปรอบก็ใกล้เคียงกันนะครับ750 550 40นะครับเช็คดูครับดึงดูแล้วกันฮะเช็คพวกน้ำมันบ้างครับโอเครถใหม่มันใสอยู่นะครับก็ที่เติมน้ำมันให้ดูดิน้ำมันเช็คดูนะฮะนี่ต้องอัดนะครับบางคนไม่อัดมันก็จะมีเสียงได้นะครับเนี่ยอัดพวกตัวอุปกรณ์ปรับลงหางลงฐานนะฮะต้องอัดจอบีนะฮะมันมีที่อัดแล้วก็อัดไปนะครับตามที่ศูนย์บริการเขาแนะนำนะครับเราต้องดูแลรถตัวเองนะครับเพื่อการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะฮะนี่ครับทั่วไปนะครับฐานผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเอาขึ้นอย่างนี้เอาตัวหลังขึ้นอย่างนี้เพราะว่าแถวย่านของผมโซนของผมมันเป็นป่ามันเนาะลำมันเวลาไถไปมันถ้าเอาลงมันจะติดนะฮะติดแล้วก็มันเสียเวลาในการนั้นนะฮะถ้าปล่อยอย่างนี้มันก็ติดไปมันก็จะตีไถดีลกันนะขาดนะฮะนี่มีเบียดถ่วงล้อด้วยนะครับเบียดถ่วงล้อมา2 ก้อนนะฮะน้ำหนักโดยรวมถ้าจำไม่ผิดผมว่า2 ตัน 6นะฮะตัวนี้หรือเปล่าหรือ2 ตัน 8 ประธานอภัยถ้าจำผิดนะครับผมมาตรวจเช็คดูนะฮะเบรกนะฮะรอบเบรกรอบปีเนี่ยมันโอเคไหมครับอันนี้ก็แนะนำให้เอาใส่อย่างนี้นะครับนี่เกียร์ก็จะเป็น4 เกียร์8 เกียร์เดินหน้า8 เกียร์ถอยหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นที่วางผ่านหน้าอันนี้ผ่านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ดาร์ฟนะฮะตัวนี้ดาร์ฟนะครับส่วนมากผมไถผมก็จะปรับอยู่ประมาณไม่เกิน10นะครับไม่เกิน6ถ้าไม่ปรับเลยมันวางผ่านไม่ค่อยลงนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรฮะรุ่นนี้นะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็เคยใช้ก็แนะนำด้วยนะฮะเพราะว่าผมลองแล้วนะครับผมมันต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ผมก็จะใช้ไม่เกิน10หรือไม่เกินตัวนี้นะฮะตัวดาร์ทนะฮะเวลาวางผ่านลงนะครับ
ถ้าไม่วางเนี่ยมันสังเกตว่าผานจะไม่ค่อยลงเลย มันต้องใช้ดับช่วยนะครับแล้ววางผานมันจะลง มันก็จะสั่นตุดๆๆๆๆเลยนะถ้าไม่ใช้ดับนะหรือขอผู้รู้แล้วกันนะฮะผมก็มือใหม่เหมือนกันฮะตัวนี้ก็แนะนำนะครับตัวนี้เป็นตัวปิดระบบไฮดรอลิกเนาะเวลายกหางขึ้นนะครับเดินทางไปไล่ไปนานะครับผมว่าช่วยได้นะครับให้ปิดนะให้ปิดไว้นะฮะยกหางขึ้นก็ปิดไว้นะไปถึงหน้างานเราถึงเปิดนะครับเราถึงเปิดใช้นะเพราะอะไรเพราะเซฟตี้แล้วก็เซฟตี้กระบอกไฮดรอลิกเวลามันหางมันหนักใช่ไหมครับเวลาเดินทางมันก็จะมีหลุมมีบ่อบ้างนะครับทำให้อุปกรณ์ชำรุดเร็วนะครับแนะนำให้ปิดก่อนเนาะเวลาเดินทางยกหางขึ้นสุดแล้วก็ปิดแล้วก็จะเอาเนี่ยเอาตัวเนี้ยมาไว้ประมาณนี้นะฮะว่ามันลงไหมถ้าไม่ลงก็โอเคนะฮะจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับเวลาถ้าไม่ปิดเนาะเผื่อเราไปแล้วมือเราไปโดนตัวคันเนี่ยยกเนี่ยลงมันก็จะเกิดอันตรายด้วยเนาะเวลารถข้างหลังหรืออุปกรณ์เราด้วยนะฮะทำให้อันตรายแนะนำให้ปิดนะฮะปิดทุกครั้งนะครับเวลายกฐานขึ้นแล้วก็เดินทางให้ปิดแล้วก็ถึงหน้างานค่อยลงเนาะโอเคนะฮะนี่ฮะตัวนี้ก็เป็นชั่วโมงการตรวจสอบเนาะป้องกันการเสียหายเขาก็จะบอกหมดนะครับว่าต้องอัดตัวบีตรงไหนบ้างเช็คแบตเตอรี่เช็คเพลาเช็คตุ๊กตาคานหน้าคันเปลี่ยนเกียร์แขนกลางแขนยกด้านขวาแขนเพลาแขนยกนะครับคันบังคับช่วยต่อ3จุดแล้วก็เสื้อเพลานะครับผมเราต้องตรวจเช็คน้ำมันเครื่องอะไรก็มีบอกหมดนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับเข้ามาดูนะฮะว่าถ้าตัวแดงๆนี่ฮะมันจะเป็นตัวกรองน้ำหรือเปล่าดักน้ำเนาะเอาง่ายๆก็ถ้ามันลอยขึ้นเราก็ต้องขันออกแล้วก็เทน้ำออกนะครับเปลี่ยนเพราะว่ามันจะแสดงว่าถ้าตัวนี้ลอยสีแดงๆเนี่ยลอยขึ้นแสดงว่าน้ำมันปนในน้ำมันมาเยอะนะครับผมเราก็ต้องแกะออกถ้าไม่แกะออกเนี่ยมันก็จะอันตรายนะเข้าไปหัวฉีดระบบหัวฉีดแล้วก็ไม่โอเคนะครับนี่ที่เติมน้ำมันเครื่องที่วัดน้ำมันเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะในกองผมก็เปลี่ยนน้ำมันรอบนึงแล้วละครับไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ครับนี่ครับภาพโดยรวมมันก็โอเคนะฮะรูปหล่อนะครับสำหรับราคานี้นี่ใบด้านหน้าก็เป็น FD 203G นะครับผมมันก็จะมีเขาเรียกเวียดใช่ไหมครับเวียดฟองล้อนี่6ก้อนนะครับเหมือนรุ่นใหญ่เลยนะครับ2 4 6นะครับนี่จะอยู่ด้านในนะครับเวียดฟองล้อเนาะเหมือนกับรุ่นใหญ่เลยมันเอาโครงของรุ่นใหญ่มาใส่หรือเปล่าไม่รู้นะรุ่นนี้นะนี่จะมีเวียดแต่เผาหน้าคาหน้ามันก็ใหญ่นะครับใหญ่กว่าพวก60นะฮะเท่ากับ70หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวนี้เนาะตัวคานตัวนี้ครับชุดคานใหญ่นะครับเนี่ยดูสิครับใหญ่มากเลยถือว่าโอเคนะใบมีดนี่นะภาพโดยรวมนะครับนี่ผมก็จะมาแกะกองนะครับที่แกะกองแล้วก็จะเปิดตัวนี้ก่อนนะครับเปิดตัวนี้ออกข้างนึงหมุนออกนะครับหมุนออกมันจะเปิดได้นะครับหมุนออกก็ยกขึ้นนะครับปึ๊บยกขึ้นแล้วก็กองรุ่นนี้มันก็จะมีให้ขันตัวนี้ออกนะครับโอ้แน่นจังเลยโอ้โหแต่ผมขันไม่แน่นครับต้องขันตัวที่ออกก่อนนะครับถึงเปิดกองได้ง่ายนะครับเนี่ยแต่เทคนิคใครเทคนิคนะครับเราก็วางดีๆครับแล้วก็เปิดตรงนี้นะกองปึ๊บยกออกมานะครับเพื่อเป็นการสะดวกนะนี่นะฮะดันออกมาโอ้โหฝุ่นเยอะนะครับ
นี่ฮะผมถึงว่าให้เป่ากรองก่อนนะครับนี่เป่ากรองทุกครั้งนะครับแล้วก็ถอดมานะครับนี่แต่ไส้ในนี้ไม่ต้องถอดนะครับผมทางศูนย์บริการเขาแนะนำไม่ให้ถอดนะครับแล้วก็เอาหัวลมมาเป่ครับแล้วก็มาเช็คตะแกรงตัวนี้นะฮะเนี่ยตะแกรงเหมือนปรินเตอร์ตัวนี้นี่ตะแกรงตัวนี้ก็ถอดมาเป่ามาออกทำความสะอาดให้ดีนะครับเช็คน้ำเช็คอะไรเนาะกรองก็อยู่เป็นแบบนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะเป่ากรองแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งนะฮะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซุปเปอร์ตั้มชาแนลเป็นกำลังใจด้วยครับจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆมานำเสนอท่านเพื่อนๆพี่ๆนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ